ตรงไหนแล้วพี่แล้วเดี๋ยวหนูจะโทรกลับเบอร์อื่นแล้วพี่ช่วยส่ง GPS มาให้เขาได้เปล่าคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะจะไม่สไลน์можно онлайн прислать Скажи, что мы сейчас перезвоним ему с номера. ก็คือส่ง GPS มาที่ไลน์ใช่เปล่าคะ ใช่ครับเดี๋ยว Я сейчас добавлю его вот по этому номеру. Я сейчас добавлю его в Line. เดี๋ยวพ่อเขาจะเพิ่มพี่เดี๋ยวพ่อจะเพิ่มได้ค่ะเดี๋ยวพ่อเขาจะโทรกลับพี่จะได้รู้ว่าต้องส่งเบอร์ไหนได้ครับค่ะค่ะส่ง GPS มานะคะ ครับผม ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะ Он сказал, что хорошо, будет очень хорошо, если ты его добавишь в Line, чтобы он мог сразу знать, куда нужно отправлять.